อะไรใหม่วันนี้นะคะอุ้มจะมาแนะนำ15 ทิปแอนด์ทริคค่ะพรุ่งนี้ตื่นมาไปเจอเพื่อนนะรับรองว่าตอบได้แน่นอนว่ามันทำอะไรได้บ้างไปเริ่มกันเลยอย่างแรกที่อยากให้ลองสุดๆเลยนะคะก็คือ Live Text นั่นเองอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่เด่นที่สุดใน iOS 15 เลยค่ะสามารถทำได้2รูปแบบนะคะแบบแรกเนี่ยให้เรากดไปที่ Camera ค่ะกดมาเสร็จปุ๊บนะคะก็แค่เข้ามาที่โฟโต้ตรงนี้เนาะแล้วเอากล้องของเราเนี่ยส่องไปที่ไหนก็ได้ที่เราอยากจะ Copy นะคะเช่นอุ้มอยากได้ประโยคนี้มันจะมีเฟรมสีเหลืองๆขึ้นมาเห็นไหมขอบสีเหลืองๆนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะเป็นสัญลักษณ์ Live Text ค่ะอุ้มส่องให้ดูใหม่นะเช่นอุ้มอยากได้ตรงนี้เนาะส่องตรง Live Text นะคะแตะเลย1ที่มันก็จะทำการ Copy นะคะข้อความตรงบริเวณนั้นๆขึ้นมาเราสามารถที่จะลากนะคะเอานิ้วลากแบบนี้ได้เลยแล้วกด Copy นะคะจะไป Paste ที่ไหนก็ได้ง่ายๆปึ๊บแตะ1ทีนะคะแล้วก็เลือก Paste เสร็จเรียบร้อยข้อความก็มาเหมือนกันเป๊ะๆแบบนี้เลยอันนี้คือวิธีที่1นะคะวิธีที่2ค่ะก็ถ่ายรูปไว้หรือว่าเพื่อนส่งรูปมาอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนส่งนิตยสารมาแบบนี้อะไรไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลยแปลก็ไม่ออกใช่ไหมคะเราก็แตะ1ทีด้านขวาล่างมีไลฟ์เทคขึ้นมาปึ๊บกดเลยนะคะกดปุ๊บนะคะมันก็จะทำการ Copy ได้ข้อความนะคะปึ๊บแบบนี้เราลาก Copy ค่ะแล้วเราก็มา Paste นะคะได้เช่นเดียวกันปึ๊บแตะนะคะแตะแล้วก็กด Paste ข้อความนั้นๆนะคะก็จะมาแบบนี้มันมีประโยชน์อะไรอีกค่ะเพราะว่าบางทีเนี่ยตัวหนังสืออาจจะไม่ใช่ฟอนต์ที่เราคุ้นเคยใช่ไหมเช่นช็อกโกพายเดี๋ยวอุ้มทำให้ดูว่าทำได้ไหม Live Text นะคะปุ๊บเห็นเลยว่าสามารถจะก๊อปนะคะพวกฟอนต์ตัวใหญ่ๆตัวแปลกๆแบบนี้แปลว่านะคะเราเดินไปเดินมานะแล้วเจอป้ายบิลบอร์ดนะคะที่เป็นเบอร์โทรศัพท์เราก๊อปไม่ทันเราก็ถ่ายรูปมานะคะแล้วเราก็สามารถแตะนะปึ๊บเราก็สามารถแตะนะคะที่ Live Text ตัวนี้ถ้าเป็นเบอร์นะคะอุ้มสามารถแตะปึ๊บแล้วกดโทรออกได้เลยนะคะหรือว่าจะเซ็นเมสเซจ FaceTime อะไรก็แล้วแต่เรานะคะแบบนี้นะคะเราก็ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งจำเนาะเราก็ถ่ายรูปค่ะแล้วเราก็สามารถกดโทรไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองด้วยสะดวกมากๆเลยไปลองเล่นดูนะคะอันนี้เป็นอันแรกอันที่2นะคะก็ยังเป็นวิธีคนขี้เกียจต่อไปค่ะก็คือเป็นการทำ Text Form Camera นั่นเองนะคะสามารถใช้งานได้กับเกือบทุกแอปพลิเคชันนะคะที่มีอยู่เลยเรามายกตัวอย่างง่ายๆค่ะเช่นสมมุติอุ้มอยากจะส่งข้อความนี้ Mega Power Mini Size นะคะไปให้เพื่อนใช่ไหมอุ้มก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ตรงช่องพิมพ์นะคะเรากดค้างไว้ปุ๊บมันจะเจอเป็นเหมือนรูปLive Text เหมือนกันนะคะอุ้มแตะเลยนะแต่เสร็จปุ๊บนะคะเราก็แค่ส่องไปบริเวณข้อความที่เราต้องการเนาะเดี๋ยวอุ้มขอเลื่อนมาด้านบนนิดนึงโอเคเห็นไหมคะข้อความนี้จะเด้งขึ้นมาให้แบบเรียลไทม์เลยถ้ายังคิดว่าเจ๋งไม่พอเดี๋ยวเราจะลองให้มันยากขึ้นอีกนิดนึงเห็นไหมมาทันทีแบบนี้นะคะเยี่ยมมากแล้วก็คือเป๊ะมากๆนะคะกับทุกข้อความเลยเลื่อนให้ดูอีกอันนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้หลายๆประโยคยาวๆบ้างทำได้ไหมได้เช่นเดียวกันนะคะก็ไปลองดูได้หรือว่านี่เลยอุ้มนะคะเข้า App Store ใช่ไหมอุ้มเข้า App Store ปุ๊บอยากเล่นเกมจังเลยกดตรงนี้ค้างไว้นะคะมันก็จะขึ้นมาเป็น Text Form Camera แตะเลย1ที่อยากได้เกมไหนอยากได้แอปไหนนะคะก็แค่เอาไปส่องที่แอปของคนอื่นนะคะแบบนี้มันก็จะขึ้นมาเลยแล้วเราก็สามารถที่จะกด Search นะคะหรือว่ากด Enter เพื่อทำงานต่อได้เลยอันนี้ก็เป็นอันนึงที่ใช้งานได้ดีมากๆในชีวิตจริงข้อ3นะคะเป็นอีกหนึ่งความเจ๋งก็คือ Android สามารถมา FaceTime กับ iPhone ได้แล้วนะคะในที่สุดค่ะโดยการส่งลิงก์ไปให้วิธีการง่ายๆเลยคุณเข้ามาที่แอป FaceTime นะคะแล้วเลือก Create Link ค่ะทีนี้เนี่ยจะส่งไปทางไหนก็ได้นะ Message Facebook อะไรก็ได้ค่ะอุ้มเลือกเป็นส่งมาทาง LINE นะคะแล้วก็กดแชร์มาเลยพอแชร์เสร็จปุ๊บนะคะฝั่ง Android ค่ะก็จะได้นะลิงก์มาแนะนำว่า Copy กรุณา Copy Link นะคะปึ๊บลากมาแล้วก็จะเอาไปเปิดบน Chrome ก็ได้นะโอเคมาแล้วนะคะก็ Paste มาปุ๊บทีนี้ฝั่งนี้นะคะฝั่ง Android เนี่ยเขาจะให้ใส่ชื่ออุ้มก็ใส่ โอเคกด continue ค่ะกด allow นะคะอันนี้ก็กดโอเคไปให้หมดจ้าแล้วกด join พอ join เสร็จปุ๊บนะคะฝั่งนี้เนี่ยมันจะขึ้นมาว่าเฮ้ย someone request to join นะเราก็เลือกนะคะ join เข้าไปด้วยนะแล้วก็ให้แตะตรงนี้นะคะมันจะขึ้นมาว่าให้เขาเข้ามาจอยไหมเราก็แตะที่ติ๊กถูกนะคะเช่นเดียวกันเสร็จแล้วปิดกันฮัลโหลมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็อันนี้นะคะก็เป็นคุยกันระหว่าง2เครื่องนะคะ
อย่างที่เห็นนะตอนนี้ก็อาจจะแบบเป็นสี่เหลี่ยมเนาะไม่สามารถจะเต็มจอได้เหมือนการคุยปกติแต่ก็ยังโอเคค่ะสำหรับบางทีเนี่ยใครอยากจะใช้ FaceTime นะคะในการประชุมเพราะว่ามันก็สามารถที่จะให้คนเนี่ยมาจอยเพิ่มนะคะด้วยการ add people แล้วก็แชร์ลิงก์ไปให้เพื่อนที่ใช้Android อีกก็ได้ค่ะอันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งที่อยากให้ลองต่อไปข้อ4นะคะเป็นเรื่องของโฟกัสโหมดค่ะวิธีการทำงานอย่างง่ายๆเลยนะเช่นสมมุตินะคะปกติเรารู้จักตัว Do Not Disturb อยู่แล้วใช่ไหมถ้าจะเปิดโฟกัสโหมดนะคะก็เลื่อนลงมาแล้วก็แตะนะคะที่คำว่าโฟกัสตรงนี้เนี่ยเราสามารถคัสตอมไมซ์ได้หมดเลยนะว่าโหมดไหนต้องการให้ใครโทรเข้าต้องการให้มีนอติแบบไหนบ้างนะคะเข้าไปเลือกได้เลยวิธีการเลือกนะคะก็ให้เข้าที่ Setting ค่ะแล้วก็หานะคะที่คำว่าโฟกัสแบบนี้แต่ละโหมดนะเช่นโหมด Work นะคะเข้าไปดูได้เลยว่า People นะคะจะให้มี Notification จากการโทรของใครบ้างนะแอปต้องการให้มีแอปไหนนะคะที่โชว์ Notification บ้างนะคะมาเลือกได้จากตรงนี้เลย Home Screen ต้องการหน้าไหนบ้างเช่นสมมุติต้องการหน้าเดียวนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสมมุติอันนี้มีหลายหน้าใช่ไหมคะพอเปิดโฟกัสนะที่เป็นส่วนของ Work ปุ๊บหน้า Home Screen นะคะจะเหลือหน้าเดียวแล้วก็โทนโทรเข้าก็จะมีแค่จำนวนที่เราเลือกไว้นะคะถ้าต้องการเพิ่มนะในเรื่องของโฟกัสเราก็จิ้มค้างไว้แล้วเลือกที่ New Focus ได้ค่ะเช่นช่วงนี้อยากเล่นเกมเนาะแล้วก็กด next ค่ะหน้านี้ไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนจากใครเลยไม่ชอบเลยนะคะก็ allow none ได้ค่ะต้องการให้มีแอปไหนบ้างไม่เอาเลยไม่อยากเห็นอะไรทั้งนั้นนะคะก็อันนี้สามารถจะเซตได้ด้วยเนาะว่าต้องการให้เปิดออโต้นะคะช่วงที่เล่นเกมไหมอุ้มก็เปิดเลยว่าออโต้พอเปิดเกมปุ๊บเซตโฟกัสอันนี้เลยนะคะก็กดดันปุ๊บพออุ้มเปิดตัวเกมมิ่งนะคะไม่มีใครโทรเข้ามาได้นะคือโทรเข้ามาได้แหละแต่ว่ามันไม่ขึ้นแจ้งเตือนแอปพลิเคชันต่างๆนะคะก็ไม่แจ้งเตือนเช่นเดียวกันลองไปเล่นกันดูนะคะสำหรับการโฟกัสแบบนี้ข้อ5นะคะสิ่งที่เปลี่ยนไปมีอะไรอีกก็คือเรื่องของ Safari นั่นเองค่ะพอเรากดเข้าไปนะคะเราจะเห็นเลยว่าแถบเนี่ยมันมาอยู่ด้านล่างตรงนี้แทนใช่ไหมทีนี้เนี่ยเราจะทำยังไงกับมันดีนะคะถ้าเราต้องการให้มันกลับไปอยู่ด้านบนค่ะวิธีการง่ายๆก็แตะนะคะที่ตรงข้างๆ AA ตรงนี้นะแต่เสร็จปุ๊บนะคะมันก็จะมีให้เราเลือกค่ะว่าโชว์ท็อปนะคะ address bar เราก็จิ้มเลยปุ๊บมันก็จะกลับขึ้นไปอยู่ด้านบนนะคะตามความถนัดของเราถ้ายังรู้สึกว่าแบบอยากจะให้มันกลับมาด้านล่างเราก็แตะที่ AA อีกนะคะแล้วก็แค่เลื่อนมันกลับมานะที่นี่เลยโชว์บัตทอมแท็บบาร์นะคะมันก็จะย้ายลงมาอยู่ด้านล่างแล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนไปอย่างหนึ่งค่ะแตะที่แท็บนะคะมันก็จะโชว์มาในรูปแบบนี้นะก็จะเป็นการเปลี่ยนไปนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบแบบไหนนะก็สามารถเซตติ้งตั้งค่าจะบอกว่าหน้า Safari เนี่ยเร็วขึ้นเยอะเลยนะความเปลี่ยนไปนะคะข้อที่6ค่ะคือเรื่องของ notification นั่นเองนะคะเดี๋ยวเลื่อนให้ดูปุ๊บจะเห็นว่าไอคอนนะคะของตัวแอปต่างๆเนี่ยมันจะย้ายมาอยู่ด้านหน้าเนาะแล้วก็มีขนาดใหญ่โตมโหฬารมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วทีนี้นะคะเรายังสามารถเซตนะเรื่องของ notification summary ได้เข้าไปนะเราเสิร์ชหาคำว่า notification มันจะขึ้นมาว่าเป็น schedule summary ตรงนี้นะคะจิ้มเข้าไปเลยที่หน้านี้มันจะทำอะไรได้บ้างค่ะมันจะสามารถตั้ง schedule ได้นะว่าจะให้นะคะมีการ summary เนี่ยในส่วนของ noti ต่างๆเนี่ยในเวลาไหนบ้างค่ะทีนี้เนี่ยเวลามันจะขึ้นมานะคะมันก็จะทำการ grouping ให้เราอย่างตอนนี้เนี่ยมี noti ของ Line เนี่ย125ข้อความนะคะมันก็จะกรุ๊ปให้เรานะ Messenger เท่าไหร่ก็จะกรุ๊ปให้เราเช่นเดียวกันค่ะทำให้เวลาเรามาดูนะคะนอติเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยยุ่งเหยิงเท่าไหร่นี่แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้มันก็จะขึ้นมานะคะเป็นกรุ๊ปแบบนี้นะก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นกับการเช็คข้อความค่ะข้อ7นะคะที่อยากให้ลองใช้งานดูก็คือในส่วนของที่เป็น Weather App นั่นเองค่ะพอแตะเข้าไปนะคะจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยแอนิเมชันเนี่ยตัวใหม่สวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากนะอย่างนี้เป็นฝนตกใช่ไหมที่เชียงใหม่นะคะก็มีหมอกหนาใช่ไหมคลาวดี้นะคะก็จะเห็นแอนิเมชันที่แตกต่างกันออกไปแบบนี้ค่ะวันนี้เป็นดีจังเลยอยากไปไต้หวันนะทีนี้นอกจากเรื่องของแอนิเมชันแล้วนะคะจะเห็นว่ามันมีข้อมูลเนี่ยละเอียดยิบขึ้นเยอะมากนะคะอย่าง temperature เนี่ยเราแตะเข้าไปดูได้เลยนะคะว่าโซนร้อนของเราเนี่ยอุณหภูมิเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะในแต่ละส่วนของตัวแมปนะคะรวมทั้งด้านล่างเนี่ยก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆเนี่ยเยอะแยะมากมาย pressure humidity นะคะ fill light rainfall อะไรแบบนี้นะคะก็มาเช็คตรงนี้ได้นะคะเพิ่มเติมก็ถือว่าดีมากๆเลยสำหรับคนที่เช็ค weather นะคะผ่านทาง iPhone แบบนี้ค่ะ
ข้อ8นะคะเป็นเรื่องของ Spotlight ค่ะคราวนี้เนี่ยจะมีการโชว์นะคะ information ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเลื่อนนิ้วลงมานะคะที่ด้านบนเนี่ยเราสามารถจะหาข้อมูลของใครก็ได้เลยเช่นหาคำว่า Lisa Blackpink นะคะตรงนี้จะขึ้นมาว่า Lisa Rapper เนาะกดเข้าไปปุ๊บค่ะจะมีรูปนะมี about ขึ้นมาวันเกิดนะคะเกิดที่ไหนข้อมูลส่วนตัวนั่นเองที่สิริรู้นะคะ Instagram ส่วนตัวของเขาเป็นยังไง Wikipedia นะมีตรงนี้ขึ้นมาได้หมดเลยนะคะหาดาราคนอื่นก็ได้เช่นสมมติหาดาราไทยเนาะณเดชน์มาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะมีภาพเนาะมีข้อมูลวันเกิดเช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าถ้าต้องการหานะบุคคลอะไรแบบนี้นะคะก็มาเลื่อนหาใน Spotlight คุณก็จะเจอกับข้อมูลที่ละเอียดมากยิ่งขึ้นนั่นเองมาถึงข้อ9นะคะเป็นเรื่องของ Live Translation นั่นเองค่ะเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Translate นะคะเข้ามาที่หน้านี้ปุ๊บนะคะเราจะเจอกับหน้า Live Translation ปกติเนี่ยเราจะอยู่ที่หน้านี้ใช่ไหมที่เป็น Translation ปกติให้เรามาเลือกนะคะที่หน้า Conversation ค่ะที่ด้านบนนะคะเราเลือกเลยว่าเราจะพูดภาษาอะไรนะแล้วก็คนที่เราต้องการสนทนาด้วยเนี่ยใช้งานภาษาอะไรนะคะก็เลือกได้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ายังไม่มีภาษาไทยนะคะบอกไว้ก่อนเช่นสมมุติตอนนี้เนี่ยเลือกเป็นอเมริกานะคะเป็นเรื่องภาษาอังกฤษกับโคเรียนนะซึ่งพูดงูปลานะเดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะไม่ว่าพูดประโยคไหนนะคะมันจะดีเทคเองว่าตอนนี้พูดภาษาอังกฤษหรือว่าพูดภาษาเกาหลีมาลองดูกันมั่วๆกันเลยนะ Hi how are you 안녕, 어떻게 지내? 어떻게? How? What are you doing? 뭐 하고 있어? 감사합니다. Thank you. You're welcome. 천만에. What's up yo? 무슨 일이라요? 사랑해요. Love you. อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เราสามารถไปสนทนาได้เลยนะก็คือพูดภาษาอะไรก็ได้เลยนะคะแล้วก็ยังมีตรงนี้อีกแตะที่ตรงนี้นะคะถ้าเราคุยกับผู้สนทนาแบบ face to face ให้มาเลือกอันล่างนะสังเกตดูว่าด้านนี้นะคะด้านนี้จะเป็นภาษาอังกฤษที่เราคุยแล้วก็มากดปุ่มนี้ใช่ป่ะแล้วก็คนที่เรานะคะสนทนาด้วยนะคะก็เลือกฝั่งนี้เขาก็จะสามารถกดปุ่มนี้ค่ะเวลาเราไปต่อราคาเวลาไปเที่ยวเนาะก็สามารถทำแบบนี้นะคะแล้วก็คุยกันได้รู้เรื่องเลยต่อมาข้อที่10นะคะอยู่ในแอปพลิเคชัน Note ค่ะครั้งนี้เนี่ยมีอยู่2อย่างนะก็คือในส่วนที่เป็นแฮชแท็กค่ะคราวนี้เราสามารถติดแฮชแท็กนะคะไว้ในตัวโน้ตต่างๆเนี่ยแล้วเวลาเราค้นหานะคะก็จะสามารถค้นหาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะหาตามแฮชแท็กได้เลยหรือว่าข้อที่2นะคะก็คือการเลือกข้อความนั่นเองสมมุติว่าต้องการ select ตรงไหนนะคะก็กดค้างไว้เหมือนเดิมใช่ไหมแต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือไอแถบด้านบนเห็นไหมคะมันจะดูดีมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วก็ข้อความเนี่ยมันจะกว้างมากยิ่งขึ้นทำให้เรานะคะเลือกนู่นนี่นั่นเนี่ยได้ง่ายสะดวกมากยิ่งขึ้นเอาไปลองใช้งานดูละกันต่อไปนะคะคือข้อ11ค่ะอันนี้เชื่อว่าผู้ใหญ่เนี่ยต้องชอบมากๆเลยเพราะว่าครั้งนี้เราสามารถจะขยายนะคะพวกตัวหนังสือเนี่ยเป็นแอปไปได้ยกตัวอย่างง่ายเข้าที่แอปพลิเคชัน LINE นะคะตัวหนังสือของมันเนี่ยก็จะไซส์ประมาณนี้เนาะที่หน้าแรกทีนี้สามารถเลื่อนนิ้วนะคะลงมาที่ Control Center ได้เลยแล้วก็นี่เลยเรานะคะสามารถจะไปนะที่ตรงนี้ AA นะคะจิ้มปุ๊บคราวนี้มันจะมีให้เลือกค่ะว่าจะที่ Line Only หรือว่าที่ All App นะคะเลือกที่ Line Only ตอนนี้เป็น 100% ใช่ไหมขยายมาเลยมองไม่เห็นนะคะเอา 190% แบบนี้เลยมาดูกันว่าที่หน้า Line นะคะใหญ่พอไหมคุณแม่ ใหญ่ไหมพอไหมคุณพ่อคุณแม่นะคะก็น่าจะสะดวกมากยิ่งขึ้นเนาะแล้วเวลาเราใช้งานนะคะก็ไม่ต้องรบกวนตัวแอปพลิเคชันอื่นๆนะก็ยังเล็กอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ใหญ่เถอะทะอันนี้ดีมากนะคะแล้วก็ลองใช้เนี่ยในหลายๆแอปพลิเคชันนะคะก็เวิร์กเลยใน Apple Music นะคะหรือแอปอื่นๆลองดูแล้วกันต่อที่ข้อ12นะคะอันนี้อาจจะมีประโยชน์กับบางคนนะคือ background sound นั่นเองค่ะเลือกเข้าไปที่ setting นะคะตรงนี้หาคำว่า background BACK ก่อนนะจะเจอขึ้นมาว่าเป็น background sound นะคะกดเข้าไปตรงนี้มันจะ off อยู่กดเข้าไปอีกทีนึงนะคะแล้วกดเปิดมันก็จะมีเสียงนะคะดังขึ้นมามีหลายเสียงให้เลือกเลยบาลานซ์น้อยได้น้อยดักน้อยนะคะโอเชียนเรนสตรีมอะไรก็ว่าไปเนาะสมมติชอบเสียงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้เล่นเสียงลดเสียงได้นะคะว่าต้องการให้ดังขนาดไหนนะเช่นสมมติไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะก็เปิดทิ้งเอาไว้เหมือนในห้องน้ำนะคะที่ญี่ปุ่นเลยต้องการจะให้มันเงียบนะคะก็แค่กดตรงนี้ปุ๊บกดล็อกนะคะมันก็จะเงียบแล้วแบบนี้ไปลองแอพพลายใช้กันดูละกัน
ข้อ 13 นะคะเป็นเรื่องของการ drag and drop นั่นเองไม่แน่ใจว่าทุกคนได้เคยใช้งานกันหรือเปล่านะคะทีนี้เราเข้ามาที่โฟโต้เลยเช่นสมมุติอุ้มอยากจะเอาภาพนี้ไปใส่ไว้ในโน้ตจังเลยก็แค่แตะค้างไว้นะคะแตะค้างไว้เสร็จปุ๊บที่มือซ้ายนะก็เลื่อนออกมานะคะแล้วก็เลือกเข้าไปที่โน้ตที่ต้องการนะเช่นเข้าไปนี้ค่ะลากมาปล่อยตรงนี้เลยปุ๊บรอแป๊บหนึ่งนะคะภาพมันก็จะย้ายมาอยู่ในโน้ตแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนซึ่งมันก็มีประโยชน์นะบางทีแบบเราต้องการจะย้ายนะคะหารูปไม่เจอรูปมันอยู่ลึกใช่ไหมเราก็แค่ลากนะคะมาใส่ได้เลยแต่ไปลองกับ LINE นะคะกับ Facebook ยังไม่สามารถใช้งานได้นะก็จะสามารถใช้ในโน้ตแบบนี้อนาคตน่าจะใช้งานได้กับแอปพลิเคชันเพิ่มเติมอื่นๆลองดูละกันต่อมาข้อ 14 นะคะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันแว่นขยายนั่นเองไม่แน่ใจว่าได้ใช้งานกันหรือเปล่านะคะหาแอปนี้เลย Magnifier นะคะกดเข้าไปปุ๊บที่แอปนี้มันดียังไงมันสามารถทำตัวเป็นแว่นขยายได้นะคะให้ดูก่อนนะว่าอันนี้มันไซส์เล็กมากเนาะแทบมองไม่เห็นเลยจะตั้งไว้นะคะบนโต๊ะแบบนี้แล้วจะใช้แว่นขยายนะคะของตัว iPhone เนี่ยซูมเข้าไปซูมตรงนี้กดซูมไปเลยนะปึ๊บซูมได้สุดๆนะคะแบบนี้เลยสุดไหมสุดมากตัวเล็กๆแบบนี้นะคะก็ยังเห็นเนี่ยได้อย่างชัดเจนเลยสำหรับคนที่ต้องการนะคะในการซูมแล้วก็ยังสามารถกดถ่ายนะคะกดถ่ายรูปได้ด้วยเช่นอย่างนี้กดถ่ายปุ๊บก็จะสามารถนะคะทำตัวเนี่ยเป็นเหมือนกล้องจุลทรรศน์ย่อมๆนะได้แล้วก็ยังปรับนะคะแสงนะคะปรับสีปรับอะไรได้จากตรงนี้อีกนะมีประโยชน์เหมือนกันนะแล้วก็สามารถแชร์นะคะส่งไปให้เพื่อนได้ด้วยว่าช่วยดูพระอันนี้หน่อยไปลองใช้ดูละกันอย่างสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไปนิดนึงค่ะก็คือว่าเรื่องของตัวที่เป็นแชร์เพย์นั่นเองนะคะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ย iOS 15 มันสามารถจะเลือกนะคะบริเวณตรงนี้ได้นะว่าต้องการจะแชร์สกรีนหรือว่าต้องการจะแชร์เพลงนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูพวก Apple TV นะคะเปิด Apple Music แล้วฟังเพลงหรือว่าดูหนังไปพร้อมๆกับเพื่อนนะคะเป็นสิ่งที่ iOS 15 เนี่ยมันจะทำได้แต่ว่ามีการ remove ออกไปนะคะก่อนหน้านี้แล้วก็น่าจะใช้งานได้เร็วๆนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ขอแถมอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะคือเวลาเราใช้งานนะตัว iOS 15 นะคะเราสามารถจะเลือกนะเช่นอันนี้จิ้มนะคะที่ตัวเองนะจริงๆเหมือนกันนะทั้ง iPad ทั้ง iPhone นะคะมันจะมีนะคะซ้ายบนเนี่ยเรียกว่าเป็น Portrait แตะที่ Portrait ค่ะมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะลองให้ดูฟึบแตะ Portrait ปุ๊บนะคะเท่เลยไหมเท่เลยเพราะว่าด้านหลังนะคะเบลอแล้วเบลอสวยด้วยลองเอาออกให้ดูเห็นไหมอันนี้ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะพอแตะปุ๊บเบอร์สวยเลยไปลองใช้ดูนะคะรับรองว่าการ FaceTime ของคุณเนี่ยจะเท่ขึ้นเยอะเลยวันนี้นะคะก็ขอจบเนี่ย iOS 15 นะคะกับ15 ทิปแอนด์ทริคไว้ประมาณนี้แล้วกันนะมีคำถามอะไรก็ส่งกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะคะหวังว่าตัวแชร์เพจจะใช้ได้เร็วนี้นะไปแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สวัสดีค่ะ